ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดผู้อยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์คือพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นผู้ที่ข้าพเจ้าวางใจได้พระองค์จะทรงปกป้องเราด้วยไว้ปีกของพระองค์และท่านทั้งหลายจะลี้ภัยอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาเป็นป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้าบรรดาผู้ที่วางใจในพระเจ้าก็เหมือนภูเขาซิโอนซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจวันนี้เราจะเป็นซิโอนของพระเจ้าเองค่ะไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเราจะไม่หวั่นไหวให้ทุกวันอยู่ในพระคุณของพระเจ้าจะอยู่ในพระคุณของอยู่ในพระคุณพระเมตตานั้นแสนชื่นใจปกคลุมเธอไว้ทรงเป็นฐานร่มเงาใต้ปีกสัญญาแห่งรักทรงทำให้หัวใจได้ผ่อนคลายขออยากได้ยินเสียงของพระองค์ได้ยินเสียงโปรดเธอพระองค์ทรงตรัสเพียงแค่กระซิบก็ดังชัดเกินใครอื่นทรงเป็นความหวังที่ทำให้หัวใจได้ผ่อนผันทรงเป็นป้อมปราการของเราทรงเป็นดังปราการแข็งกร้าวพระเจ้าเราขอได้ยินเสียงของพระองค์อยากได้ยินเสียงรู้เธอพระองค์แค่เพียงพระองค์กระซิบเพียงแค่กระซิบถ้าพระองค์จะตั้งใจฟังก็ดังชัดเกินใครอื่นทรงเป็นความหวังที่ทำให้หัวใจได้ผ่อนผันเพราะทรงเป็นป้อมปราการของเรากับพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของเราจิตวิญญาณข้ามันคงในพระองค์ข้าได้ลบพานอยู่ในพระนามเป็นนิรันดร์พระองค์ไม่เคยทรงห่างไกลจากเราพี่น้องคอยฟังเสียงของท่านทุกคำอธิษฐานที่ท่านตั้งใจทูลต่อพระองค์พระองค์ไม่เคยละทิ้งมันทูลกับพระเจ้าไปพระองค์ทรงไม่เคย
งเป็นดั่งประการของเราเราจะเข้าไปหลบพักในพระองค์พระเจ้าถ้าพระองค์จะมั่นใจในพระองค์ถ้าพระองค์จะไม่หวั่นไหวในพระองค์ขอได้หลบพักอยู่ในพระบอกกับพระเจ้าอีกครั้งทรงเป็นประการของเราทรงเดินไปกับข้าพระองค์เพื่อทรงประทานฤทธานุภาพให้กับข้าพระองค์เพื่อทรงกระทำให้ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ได้ฮาเลลูยาพี่น้องที่รักพระคัมภีร์บอกกับเราว่ามารซาตานมาเพื่อฆ่าลักและทำลายมันมาเพื่อที่จะขโมยความสุขสันติสุขที่พระเจ้าให้กับเราออกไปแล้วแทนที่ไว้ด้วยความทุกข์มันมาเพื่อที่จะขโมยความหวังใจความไว้วางใจในพระเจ้าและแทนที่ด้วยความสงสัยในพระเจ้ามันพยายามจะดึงสิ่งดีพระพรทั้งหมดที่พระเจ้าพยายามจะให้กับเราแต่วันนี้พี่น้องที่รักท่านมั่นใจหรือเปล่าคะว่าพระเจ้าที่อยู่ในตัวของท่านทรงพระชนและทรงยิ่งใหญ่เหนือมารซาตานเอเมนเราไม่ได้สู้ไปเพียงลำพังแต่เราสู้โดยมีชัยชนะจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเอเมนให้เราประกาศชัยชนะของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ฮาเลลูยาตะโกนออกมาพี่น้องที่รักวันนี้เราจะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันขอทรงยิ่งใหญ่ละอยู่เหนือทุกสิ่งทรงยิ่งใหญ่ละอยู่เหนือกว่าผู้พิชิตไม่ว่าสิ่งใดมาสตันต้องพ่ายแพ้ไปให้กับฤทธิ์โลหิตเราถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราพระเจ้านั้นทรงอยู่ใครจะมาขวางเราไม่ได้มาขวางทางเราได้เราเป็นยิ่งกว่าผู้มีชัยชนะทรงยิ่งใหญ่และยืนเหนือกว่าผู้พิชิตไม่ว่าสิ่งใดผู้ทรงเป็นจอมราชาแห่ง
ที่พระองค์เทลงมาทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืนครางเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดล้อมด้วยเส้นน้ำถึงต้องเจ็บปวดเราก็จะสาธุการนมัสการพระเจ้าขอทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาหรือเราจะสุขเราก็จะสรรเสริญพระเจ้าเองไหมคะเพราะแผนการของพระเจ้าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้ความหวังใจแก่เราทั้งหลายพี่น้องที่รักตอนมีความสุขเราอาจจะสรรเสริญพระเจ้าได้ง่ายแต่เมื่อมีความทุกข์บางครั้งเราอาจจะสรรเสริญพระเจ้าได้ยากแต่วันนี้เมื่อเราเห็นค่าเราด้อยต่ำลงแต่เห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดเราจะสามารถสรรเสริญพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่และสมควรที่จะรับการสรรเสริญข้าเห็นราชาบนฟ้าแผ่นดินสะเทือนแผ่นดินสะเทือนข้าเห็นความรักพระเมตตาที่ได้ทรงชำระบาปทั้งสะสมสรรเสริญสะสมสรรเสริญโฮซานาโฮซานาโฮซานาดาลีที่สูงสุดโฮซานาโฮ
นในยุคนี้ลุกขึ้นมาประกาศพระนามในนามพระองค์ในนามพระองค์ถ้าเห็นผู้คนในฟื้นฟูสวงหาชำระหัวใจของเราขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์ทั้งหลายบอกกับพระเจ้าว่าพระองค์ผู้สมควรที่จะรับการสรรเสริญไม่ว่าอย่างไรก็จะร้องโฮสันนาแด่พระเจ้าจะสงสัยไม่ว่าจะอยู่ในการกันดานหรืออย่างไรข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์จะร้องโฮสันนาแด่พระองค์โฮสันนาโฮสันนาโฮสันนาสุดใจของเราพี่น้องโฮสันนาแด่พระเจ้าสูงสุดคำโฮสันนาจะอยู่ในชีวิตของเราเอเมนพี่น้องที่รักครับเมื่อเราเข้ามาที่นี่คำว่าโฮสันนา
ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า save we pray ซึ่งหมายถึงเป็นการวิงวอนขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าเมื่อเราร้องคำว่าโฮซานาไม่ใช่เพียงแต่คำสรรเสริญเท่านั้นแต่เป็นการบอกพระเจ้าด้วยสุดใจว่าพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพวกทั้งหลายด้วยเราทั้งหลายอยู่ในโลกนี้เราต้องการพึ่งพระเจ้าและเมื่อเราพึ่งพระเจ้ามันเป็นการพึ่งอย่างสุดใจของเราเราบอกพระเจ้าด้วยกันนะครับโฮซานาโฮซานาโฮซานาแด่พระเจ้าโฮซาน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 าแด่ในที่สูงสุดโฮซานาโฮซานาโฮซานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮซานาโฮซานาแด่Hosanna, that พระเจ้าข้าขอยกย่องพระเจ้าขอสรรเสริญพระองค์โปรดช่วยเราพระองค์เจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพงทั้งหลายข้าหลายเป็นคนต่ำต้อยเหลือเกินแต่ข้าหลายพึ่งวางใจในพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุดเสมอขอการอวยพรเหนือพระชนะในวันนี้ที่พระชนะจะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสร้างหัวใจให้กับข้าพเจ้าหลายในการมีชีวิตและเดินไปกับพระองค์อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจริญครับ